ข้ามาช้าเกินไปหรือเปล่าท่านโดโบโรท่านเกโนสุเกะตอนหลวงพบเพื่อข้าสิ้นสัญญาสงบศึกเป็นอะไรไปท่านโดโบโรข้าต้องขอโทษด้วยนะเจ้าค่ะพอข้าคิดถึงแม่เฒ่าที่ถูกเรียกไปที่ซุมปุแล้วข้าก็รู้สึกกังวลใจยังบอกไม่ถูกท่านกิโนสุเกะข้ารู้สึกกลัวเหลือเกินโปรดให้อภัยข้าด้วยเถิดเจ้าค่ะได้โปรดวางใจเถอะท่านโดโบโรแม้ว่าในอดีตตระกูลของพวกเราจะเกลียดชังกันมากสักแค่ไหนแต่ว่าตราบใดที่ยังมีสัญญาสงบศึกของฮัตโตริฮันโซอยู่ระหว่างโคงะและอิงะก็ยังคงเป็นเช่นนี้เหมือนเคยสัญญานี้ห้ามไม่ให้เกิดการต่อสู้ท่านลืมแล้วเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งในหนังสือที่เชิญไปท่านฮัตโตริฮันโซแค่ให้ไปแสดงวิชานินจาให้ท่านโอโกโชชมแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปแล้วเจ้าค่ะท่านเกโนสุเกะเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะท่านฮันโซเองคงได้ยินเรื่องข่าวงานมงคลที่ใกล้เข้ามาก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะจัดให้สองตระกูลได้ออกสู่โลกภายนอกท่านพ่อเฒ่าเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ถึงได้ยอมเดินทางไปที่ซุมปุต้องขอโทษด้วยนะเจ้าค่ะที่ข้าเกิดหวาดหวั่นเกินไปเองข้ามันคนไม่เอาไหนเกิดมาในตระกูลของนินจาแท้ๆแต่กลับไม่มีวิชานินจาวิชาดาบหรือวิชาการต่อสู้ใดๆข้าไม่มีวิชาเหล่านั้นติดตัวมาเลยแม้แต่น้อยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ข้าไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นสักหน่อยหากไม่เป็นเพราะเรื่องนี้แล้วก็ท่านแม่ท่านยายก็คงไม่ยอมยกข้าให้กับท่านแน่ๆทั้งที่ท่านยายเข้มงวดกับข้าเรื่องนี้มากแต่ข้าไม่เอาไหนเลยจริงๆงั้นก็ต้องรีบกำหนดวันมงคลแล้วล่ะต้องให้ท่านพ่อเฒ่าของข้ากับท่านแม่เฒ่าโอเงียนตกลงวันกันโดยเร็วเจ้าจะได้ไม่ต้องกังวลอีกท่านเกโนสุเกะท่านคิดว่าท่านยายของข้ากับท่านพ่อเฒ่าของท่านน่ะเหมาะสมกันหรือเปล่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นข้าคิดเอาไว้ว่าต้องรีบกำหนดวันมงคลของเราซะแล้วล่ะเจ้าค่ะข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันนี่มันอะไรวะไอ้เจ้าเหี่ยวนั่นหอบเอาม้วนกระดาษอะไรมาล่ะเนี่ยนายขอชมหน่อยดิเจ้ยแกเป็นใครอะส่งม้วนกระดาษนั่นมาให้ข้าซะอุดรโฮโจสุเกะแหมข้าก็นึกว่าใครท่านผู้เฒ่าอาซึกิโรไซแห่งอิงะนี่เองว่าแต่ท่านมีธุระอะไรกับข้างั้นเหรอจงรู้เอาไว้ว่าเจ้าเหี่ยวตัวนั้นเป็นของท่านโอเงินคนของโคงะไม่ควรแตะต้องม้วนกระดาษที่เจ้าเหี่ยวนั่นนำมาหรือถ้าเจ้าอยากจะโดนดีข้าก็จะไม่ขัดใจเจ้าหรอกถ้าอยากตายนักแล้วก็
โอ้โห ข้าบอกแล้วว่าอย่าแตะต้องมัน คืนเจ้ายังดื้อดึงอีกรับรองว่าเจ้าต้องเสียใจภายหลังแน่ ขนาดนั้นเชียวเหรอ แต่ข้าคิดว่านี่คงเป็นข่าวจากซิมปู่สินะ แบบนี้ข้าชักจะสนใจซะแล้วล่ะ เฮ้ยโจสเกะ ท่านเห็นว่าเราเป็นศัตรูกันก็จริง แต่ว่าตอนเนี้ยเรามีสัญญาสงบศึกที่ทำไว้กับท่านฮัตโตริฮันโซอยู่ และอีกไม่นานท่านเกโนสุเกะกับท่านโอโบโรก็จะดองกันอยู่แล้ว เรื่องความแค้นก็คงจะผ่านไปดังสายน้ำล่ะนะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าเครียดไปเลย ท่านโรไซ เฮ้ยถึงยังไงข้าก็ยอมไม่ได้อยู่ดี อย่างนั้นเหรอ งั้นเรามาเล่นกันหน่อยดีมาดูกันสิว่าระหว่างโคงะกับอิงะใครจะเหนือกว่ากันนะฮึบ ใช่ นี่จะได้รู้กันไปว่าวิชานินจาของใครแน่กว่า ย่าอ่าย่าจะแค่เล่นๆแต่ก็อาจจะตายได้นะโจสุเกะการปรองดองกันระหว่างโคงะกับอิงะมันช่างน่ารังเกียจโอ้ไอ้หมอนี่มันเป็นถุงลมหรือยังไงกันไอ้ปีศาจไม่มีกระดูกเอ้ย หน่อยตาเท่าเหนียงยานแกต้องหาละปีศาจไม่มีกระดูกอะนี่แน่วิชานินจาอิงะมันก็แค่นี้แหละเฮ้ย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 ข้าละอยากรู้จริงๆว่าจะมีน้ำยามากสักแค่ไหน เดี๋ยว กัน แกจะได้รู้ว่ามันมีมากกว่านี้หรือเปล่าคอยดูให้ดีก่อนแล้วกันย่าย่านี่ฮ่าเฮ้ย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  ฮ่าโจสเกะม้วนกระดาษของพวกอิงอะอยู่ที่ท่านดันโจเรียบร้อยละที่เหลือก็แค่เอาม้วนกระดาษนี่กลับไปทีนี้พวกเราก็จะได้รู้เรื่องนี้ก่อนพวกอิงะที่ซึบะงาคุเระท่านดันโจกำลังมีข้อร้ายดวงดาวบอกกับข้าแบบนั้นอาจจะเกิดหายนะที่พวกเราคาดไม่ถึงก็ได้ช้าก่อนปล่อยให้ข้าจัดการเองท่านกินโนสุเกะนี่ข้าเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ต้องขอประทานโทษด้วยเจ้าค่ะ ไม่เป็นไรหรอก
เขาว่าอากาศกำลังดีเลยล่ะ